อเชิญคู่บ่าวสาวเข้าพิธีได้ กลิ่นอะไรนะได้กลิ่นกันไหมเหม็นมากเลย เหม็นมากเลยไม่กลิ่นแรงเลย กลิ่นมาจากไหนกันเหม็นมากๆ จากไหนเนี่ยคอไปหมดเลยเหม็นมากๆเลย นี่คือของขวัญแต่งงานที่คนในเผ่ามอบให้ฉัน นี่มันอะไรนะ ขอเชิญคู่บ่าวสาวคำนับฟ้าดินจงไปสถานที่แห่งนั้นเพียงแค่สละร่างกาย ก็จะได้รับทุกสิ่งที่มนุษย์ต้องการ ต่อมาศพของครอบครัวเจ้าบ่าวถูกพบบริเวณลุ่มน้ำเข็มในส่วนลึกทะเลใต้ สภาพศพแปลกประหลาดมากว่ากันว่าตอนมีชีวิตพวกเขาขุดหาสมบัติใต้ดินอย่างบ้าคลั่งหลังจากนั้นคนนับไม่ถ้วนถูกเทพอสูรล่อลวงจนต้องมาตายที่นี่กลุ่มอิทธิพลที่คิดไม่ซื่อบางกลุ่มก็มาสำรวจตามคำร่ำลือเพราะต้องการบางสิ่งที่อยู่ส่วนลึกที่สุดใต้ที่ลุ่มน้ำเข็มจงขุดต่อไปเท่าแก่ครับผู้ลูกน้องที่ลงไปตายกันหมดแล้วขุดต่อไปไม่ได้แล้วครับคุณค่าของพวกแกนะเทียบกับของข้างในไม่ได้เลยสักนิดสุดท้ายคนเหล่านี้ก็หายตัวไปในถ้ำไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในถ้ำคดีนี้ก็ได้ดึงดูดองค์กรลับที่เชี่ยวชาญการสืบสวนคดีประหลาดหอจดหมายเหตุตอนใต้องค์กรนี้มีผู้มีความสามารถพิเศษเหนือคนทั่วไปเชี่ยวชาญในการจัดการคดีลึกลับที่ทั้งประหลาดและอันตรายแบบนี้ครั้งนี้คนที่ถูกส่งมาสืบสวนคือสายสืบหนุ่มที่มีนิสัยต่างกันสุดขั้วและนี่ก็เป็นคดีแรกที่พวกเขารับผิดชอบหลังจากถูกส่งมาที่ทะเลใต้ช่วงนี้ที่ทะเลสาบปลาไหลหยาโจเกิดคดีคนตายผิดปกติเยอะมากไม่ต่ำกว่า100 คนตอนยังมีชีวิตพวกเขาจะมาที่ทะเลสาบน้ำเค็มนี้เพื่อตามหาถ้ำลึกลับสุดท้ายก็ตายอย่างกระทันหันตำนานเล่าว่าเป็นเพราะเทพเจ้าโบราณปลาไหลที่พูดได้น่าจะเป็นเจ้านี่แหละหอจดหมายเหตุสั่งให้เราไปสืบให้รู้ว่ามันคือตัวอะไรจะปล่อยให้มีคนตายที่นี่อีกไม่ได้ฟังฉันพูดอยู่หรือเปล่าจางไฮโหลจางไฮโหลที่นี่ไม่มีใครสูบบุหรี่เลยไม่ได้เดี๋ยวก่อนจะลงไปฉันต้องสูบสัก2-3 ฟืดก่อนสังเกตดูให้ดีๆล่ะฉันได้ยินว่าเทพเจ้าปลาไหลนี่เก่งเรื่องล่อลวงจิตใจพวกคนที่ตายไปมีทุกสาขาอาชีพแต่จุดร่วมคือตอนยังมีชีวิตอยู่ทุกคนเคยสัมผัสเทพเจ้าโบราณปลาไหลไม่เกิน3 วันจะต้องมาขุดหลุมที่นี่แน่แล้วตายอย่างน่าสยดสยองถึงตอนนี้จะไม่มีข้อยกเว้น
ดังนั้นในระหว่างที่เราสืบคดีต้องระวังให้ดี ห้ามไปสัมผัสมันเด็ดขาด นายว่าถ้าเราปิดคดีเทพอสูรอะไรนี่ได้ เราจะได้บรรจุใช่ไหมะฉันว่าจางรุ่ยผูต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล ต้องใช่แน่ๆ เขากำลังเล่นละครตบตา ขอแค่เราจับเขาได้ ก็น่าจะปิดคดีได้แล้ว ก็เจ๋งนักเลย แตะไม่ได้เลยสินะ จางไฮโล อุ้ย วางมันลงเดี๋ยวนี้ ฉันเห็นว่ามันดุไปหน่อย เลยทำให้มันอารมณ์ดี หอจดหมายเหตุส่งเรามาสืบคดี ไม่ได้ส่งมาเล่น รีบไปขุดหลุมต่อเลยไป อุโมงค์นี่ฉันขุดมาทั้งวันแล้ว นายแน่ใจหรือว่าเป็นทิศนี้ ฉันคำนวณแล้ว ไปตามทิศนี้ขุดไปอีกไม่กี่เมตร ก็จะทะลุอุโมงค์นี่ ไปถึงถ้ำลึกลับนั่นได้แล้ว เฮ้ย นายถืออะไรอยู่ในมือ เจ้านี่ใช้ดีเป็นพิเศษอยากลองมะ เทพเจ้าทะเลใต้น่ากลัวเอาไปไกลๆเลย งมงายจังนะ นายไม่งมงายงั้นสิ อย่าให้ฉันต้องตามเช็ดเรื่องนายทุกครั้งก็พอ นายจัดการเองทุกครั้งแหละ จมูกนายนี่จะไวไปถึงไหน ฉันกินทุเรียนที่บ้านยังเป็นความผิดร้ายแรง นี่จางไห่เสีย เอางี้ นายเอาจมูกไปกระแทกอะไรสักอย่าง จะได้ไม่ต้องมาทรมานกันทั้งคู่ ไอ้นี่เนี่ย เห็นไหมว่าใช้ดี โอ้โหยไปกัน สมบัติเงินทองเยอะขนาดนี้ เป้าหมายจางรุ่ยผูกคือของพวกนี้สินะ ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น ไปทางไหน มีกลิ่นคาวเลือด เมื่อกี้ตายไป3 คน ยังมีชีวิตอยู่อีก2 คน เข้าไปข้างใน อากาศกับน้ำโคลนที่นี่มีพิษร้ายแรง ต้องรีบจัดการโดยเร็ว อยู่ที่นี่นานไม่ได้ ข้างหน้ามีโพรงอยู่ 10 นาทีก่อน2 คนนั้นเข้าไปในโพรง จมูกนายมีประโยชน์สุดก็ตอนนี้แหละ แปลกมาก นอกจากกลิ่นของ2 คนนั้นแล้วทำไมที่นี่ยังมีกลิ่นศพแรงขนาดนี้ เข้าไปดูกันเถอะ เผื่อมีเบาะแสอะไร อันนี้น่าสนใจดีฮะ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง
น่าจะเป็นเรื่องราวของเทพเจ้าโบราณปลาไหล หรือก็คือเทพอสูรพวกคนรุ่นก่อนที่โลภมากอยากได้สมบัติของมัน จึงสร้างศาลขึ้นมาให้ เพื่อเอาใจและบูชามัน แต่เทพอสูรกลับใช้ประโยชน์จากความโลภมนุษย์เปลี่ยนสาวกให้กลายเป็นหุ่นไม้ เพื่อเฝ้าสมบัติแทนมัน ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้บุกรุก หุ่นไม้พวกนี้ก็จะฆ่าพวกเขา คนที่ตายไปแล้วก็จะกลายเป็นหุ่นไม้เหมือนกัน กลายเป็นทาสของเทพอสูร ตำนานน่าเบื่อแบบนี้แค่ฟังก็รู้ว่าแต่งมันหลอกคน บนโลกใบนี้จะมีเรื่องไร้สาระอย่างหุ่นไม้ฆ่าคนได้ยังไงกันเล่าเฮ้ยเมื่อกี้พวกมันมองฉันหรือเปล่าทำไมพวกมันจ้องแต่ฉันล่ะ พวกมันไม่มองนายเลยด้วยซ้ำเจ้านี่ใช้ดีเป็นพิเศษ อยากลองไหมลี้ลับมากจริงๆ สุดยอดไปเลยทำได้ยังไงเนี่ย มันสไตล์ทะเลใต้ จังไฮโลสารแบบนี้หายากมาก ของในช่องกำแพงยิ่งอันตรายมากอย่าทำอะไรบุ่มบามล่ะ ลองแล้ว ปลอดภัย งั้นสำรวจต่อเถอะ ที่นี่น่าจะเป็นศาลเทพอสูร ฉันเดาว่าหุ่นไม้หนึ่งตัวตรงกับตำแหน่งศพหนึ่งศพ นายไม่คิดเหรอว่าตรงนี้เหมือนจะขาดอะไรไป ขนาดของช่องว่างนี้ เหมือนกับเทพอสูรนั่นเป๊ะเลยใช่ไหม ฉันว่าอาจจะ เมื่อกี้รูปปั้นเทพอสูรนั่นขยับอยู่ใช่ไหม ฉันเห็น ดูเหมือนว่าปริศนาเมื่อกี้ยังคลี่คลายไม่ได้ ตอนนี้ทำไงดี ถ้าไม่อยากถูกพวกมันฆ่า ก็จัดการมันก่อน นายไม่คิดเหรอว่าหินก้อนนี้ เหมือนหัวคนมากเลย นั่นสิ สูงเท่าไหร่ ไม่แน่ใจ ฉันกะดูแล้ว น่าจะสูงสัก10 เมตรได้ อ๋อ ข้างบนมีอะไรเหรอ ข้างบนเหรอ ขอฉันดูดีๆก่อนนะ อ๋อ มีหญ้า เหมือนเส้นผมมันไหม สีเขียวแกเข้ามาสิ แกเข้ามา เข้ามา เสียใจ ปลอดภัยแล้ว นายทำอะไรอยู่ ตาสองข้างของมัน ถูกฉันปิดสนิทแล้ว นายลองขยับสิ ปลอดภัยแล้ว ก็ได้ งั้นนายเอาไปไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้ เสียใจ ถ้างั้นนายไปกับฉันด้วยสิ ไม่
ฉันเหน็บกินขา ถ้าเกิดฉันตายทำไงอ่ะ ฉันจะจัดงานศพให้ยิ่งใหญ่เลย ก็ฟังดูไม่เลวนะ เรือเดินใต้ดินเหรอ นี่ไม่ใช่เรือ น่าจะเป็นแท่นบูชาเทพอสูรนายดูประตูบานนั้น สิ่งที่บูชาอยู่ด้านหลัง น่าจะเป็นรูปปั้นเทพอสูรทำไมประตูถึงปิดตายล่ะ นี่เสียใจ ดูรูปปั้นเทพอสูรพวกนี้เป็นแบบเดียวกับตัวเมื่อกี้เลย แต่ฝีมือการทำเหมือนจะมาจากคนละที่ แสดงว่ามีสาวกของเทพอสูรจากหลาย ๆ ที่ ร่องฐานของรูปปั้นเทพอสูรพวกนี้ไม่เหมือนกันเลยฮะนายว่ามีความเป็นไปได้ไหม ที่จะเอารูปปั้นเทพอสูรนี้ ใส่เข้าไปในฐานนี้ แล้วประตูแท่นบูชาที่ปิดอยู่จะเปิดออก ห้ามเปิดประตูแท่นบูชานี้เด็ดขาด ถ้านายเอามันเข้ามา เราสองคนตายแน่ ในแท่นบูชานั้นต้องมีข้อมูลสำคัญในการปิดคดีแน่ ถ้าเราวางมันลงไปอาจจะเห็นก็ได้ นายว่าควรวางหรือไม่วางดี ไม่วาง จังไฮโหล เทพอสูรคงไม่ให้ใครมาขุดเจ้าสิ่งนี้หรอกใช่ไหมนายไม่คิดว่ามันดูเหมือน ตัวข้างล่างนั่นเหรอ มันมองฉันอีกแล้ว มันก็มองฉันอยู่เหมือนกัน เจ้าสองตัวนี้ ดูเหมือนจะเป็นครอบครัวเดียวกัน เอางี้ ฉันจัดการตัวเล็กนี่เองนายไปจัดการตัวใหญ่นั่น ตัวเล็กนี่ ฉันจัดการได้ใน3 วิ ฉันคงโดนจัดการได้ใน3 วิ
ลองดูสักตั้ง การเคลื่อนไหวเจ้าสองตัวนี้เหมือนกันเปียบพวกมันควบคุมกันและกันได้ แล้วตอนนี้จะทำไงจ้าเสียใจดูเหมือนว่าเราต้องแยกกันแล้ว ถ้าหากเราสองคนต้องมีใครต้องเสียสละ ก็ให้เป็นฉันเถอะ นายกลับเสียเฉิง ไปหาอาจารย์ ไม่ต้องห่วงฉัน ไปเถอะ ไปสิ รออยู่นี่ละข้างนอกมีศพตั้งเยอะ ฉันจะไปหาศพมาทับมัน ฮะเฮ้ย นายจะกลับมาไหม เสียใจอย่าลืมกลับมานะ ฉันจะรอนาย โอ้ยเสียใจ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันกลับเสียเฉิงด้วย เทพสูรล่ะ ดูข้างหลังสิ เฮ้ย ไม่มีทางไปแล้ว
จางรุ่ยผู สวัสดีครับอา พวกนายสองคนเป็นใคร พวกเราคือ เด็กผู้ชาย จุดยืนของพวกเราคืออะไร แค่ผ่านมา ได้ยินว่าข้างล่างกำลังขุดสมบัติเลยจะมาขอส่วนแบ่งด้วย ว่าฝีมือของพวกนายเมื่อกี้เนี่ยไม่น่าใช่คนธรรมดา ที่จริงแล้ว พวกเราเป็นโจร น่าจะเหมือนกับคุณนั่นแหละ ใช่ จริงสิ ผู้นายเข้ามาแบบมีชีวิตได้ยังไงกันนะแล้วก็ไอตัวข้างนอกนั่นมันคืออะไร คุณหลบอยู่ข้างใน ยังจะถามเราอีก ตอนที่ฉันกับคนของฉันลงมา มีน้ำพิษรั่ว คนอื่นๆตายกันหมด หลังจากนั้นเราก็ไปอยู่ตรงมุมรอน้ำพิษไหลออกไปหมด สุดท้าย พวกนายพาเจ้าตัวนั่นเข้ามา เราก็เลยต้องหลบอีกครั้ง พวกเรา4 คนลงเรือลำเดียวกันแล้ว จริงสิ เดี๋ยวพวกเราออกไปแล้วแยกไป2 ทาง เจ้าตัวเล็กนั่นจัดการง่าย ส่วนเจ้าตัวใหญ่ตามใครไป คนนั้นก็จะตาย เรา2 คนกล้าเสี่ยงกล้าแพ้ ไม่สิไม่คุณดูนะ พวกเรา2 คนยังอยู่ในสภาพดี ส่วนพวกคุณ คนหนึงแก่ คนหนึงป่วย คนเป็นแบบนี้ พวกคุณออกไป แล้วแยกไป2 ทาง โอกาสรอด 50% พวกเราเฉวยโอกาสนี้ไปโอกาสรอด 100%ถ้าคุณไม่เห็นด้วย เราจะเตะพวกคุณออกไป พวกนายอาจจะไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันจะทำให้พวกนายคนหนึ่งพิการก่อน แล้วเราเข้ามาคุยกันอย่างเท่าเทียม ดูท่าคงต้องจัดสักรอบแล้ว ฝีมือขนาดนี้ ยังบอกว่าเป็นคนธรรมดาอีก เราเป็นยอดฝีมือในหมู่คนธรรมดา พวกนายคือคนของหอ ลูกพี่ กลับตัวกลับใจซะเถอะนะ ฉันจางซื่อเย่จากหอจดหมายเหตุตอนใต้ มาจากสำนักงานใหญ่เซี่ยเฉิง ฉันมาอยู่กับจางรุ่ยผูเพราะเป็นสายลับ เมื่อก่อนตอนที่จางรุ่ยผูชิงอำนาจล้มเหลวเขาหนีออกจากหอจดหมายเหตุไปที่ทะเลใต้ เพื่อขยายอิทธิพลที่นี่สำนักงานใหญ่ส่งฉันมาคอยจับตาดูเขาอยู่ข้างๆเพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำชั่ว พวกเราเป็นคนหอจดหมายเหตุตอนใต้ สาขาย่อยป้าหลงโจวจางไห่โหลจางไห่เสีย คุณมาจากเซี่ยเฉิงคุณรู้จัก เมื่อไม่กี่วันก่อน เขาปล้นเรือทางการลำหนึ่งจากนายทหารคนหนึ่ง เขาได้รูปปั้นเทพปลาไหลที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมาองค์หนึ่ง มาจากซุยเฉิงได้ยินว่าซุยเฉิงยังมีรูปปั้นเทพปลาไหลที่คล้ายกันอยู่อีก หลังจากได้รูปปั้นเทพมาจางรุ่ยผูก็เหมือนคนโดนของ อยากมาที่นี่ เพื่อตามหาถ้ำลึกลับ บอกว่าจะได้รับพลังลึกลับอะไรสักอย่าง ฉันรู้สึกว่ารูปปั้นนี่ไม่ชอบมาพากล ดังนั้นฉันเลยแอบแจ้งสำนักงานใหญ่ หวังว่าเพื่อนร่วมงานที่ทะเลใต้จะมาช่วยฉันสืบสวนคดี ที่แท้คุณเรียกพวกเรามานี่เอง ฉันพบว่า
เป้าหมายของรูปปั้นเทพนี้ คือต้องการปล่อยอะไรบางอย่างออกมาพวกนายไม่ได้ปล่อยอะไรออกมาใช่ไหม เปล่านี่ แล้วข้างนอกนั่นคืออะไร จางรุ่ยผู จางรุ่ยผูโดนฉันทุบจนสลบไปแล้วนี่ ลูกน้องเขา คืออย่างนี้เมื่อกี้คุณบอกว่าเรียกเรามาสืบคดี อย่าสืบต่ออีก อีกอย่างผู้นายจำไว้นะ ถ้าหอจดหมายเหตุมอบหมายภารกิจอะไรให้พวกนายที่เกี่ยวกับโขดหินอีก พวกนายห้ามรับเด็ดขาด ทำไมล่ะ เชื่อฉัน ห้ามไปสืบอะไรทั้งนั้น โขดหิน แล้วก็ที่นี่ ถ้าสืบเจอพวกนายจะ งั้นอย่า เอาตายแล้วอะ อย่า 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 เดี๋ยวสิ ทำไมตายแล้วยังจะด่าอีก ย่า พืชไง โขดหิน แต่เขาพูดถูกนะ อยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้ว ไม่งั้นตายกันหมดแน่ แต่เจ้าตัวนั้นมันยังอยู่ข้างนอก เมื่อกี้ฉันเพิ่งคิดแผนเด็ดออกไอ้เยอะแผนนายมันห่วยแตก แล้วทีนี้จะทำไง รวมร่างเป็นหนึ่ง แล้วกลิ้งออกไปเยอะไป พวกนายเป็นใครอ่ะ รุ่ยผูจะตายแล้วยังถามฉันเป็นใคร ระเบิดล่ะ ไปหยิบมา ต้องระเบิดปากถ้าไม่เปิดถึงจะช่วยเขาได้ พวกนายก็ปีนปากถ้าไม่ใช่เหรอทำไมต้องระเบิดอีก ถามว่าทำไมต้องระเบิดอีกอะเหรอ ถามได้ดี เพราะว่าฉันโกหกหน้าตายไงเล่า อย่า หนี เอ้ย
เอานี่ ตอนนี้จะทำไงดี ปิดคดีแล้วไม่ใช่เหรอศาลเทพอสูรระเบิดไปแล้ว ไม่มีใครไปตายที่นั่นอีกแล้ว เราปิดคดีใหญ่ทะเลใต้ได้ ได้บรรจุแน่นอน ศาลเทพอสูรถูกปิดตาย คดียังไม่ปิด นายจะให้ฉันเขียนรายงานยังไง รายงานอะไร รายงานให้อาจารย์ไง อ๋อ เขียนไปว่าศาลเทพอสูรถูกพังไปแล้วฝีมือฉันเอง เทพอสูรก็ถูกฉันจัดการ เขียนให้ฉันดูเท่หน่อย รู้ไหมทุกรายงานต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผล ถ้าเกิดว่าสายสืบคนอื่นมีส่วนเกี่ยวกับคดีเราหอจดหมายเหตุก็สามารถเอาเรื่องมาเชื่อมโยงกันได้ รายงานฉบับนี้ฉันเขียนได้แค่ว่าเบาะแสถูกทำลายแล้ว เบาะแสถูกทำลายได้ไง ที่ปรึกษาคนนั้นบอกรูปปั้นเทพอสูรมาจากซุยเฉิงนี่ เบาะแสนี้กับปลาตัวนี้มาจากทะเลสาบนี้ต่างกันตรงไหน นายรู้ไหมว่าซุยเฉิงมีรูปปั้นเทพอสูรเท่าไหร่ ฉันว่านายจงใจหาเรื่องฉัน รู้ไหมว่าที่ฉันระเบิดไป เพราะฉันมีเหตุผลส่วนตัว ถ้าฉันมีทางเลือกคงไม่ทำแบบนั้น นายกำลังโทษฉันที่ทำให้นายต้องอยู่ทะเลใต้ นายมีสามัญสำนึกบ้างไหม ตอนแรกเราอยู่ที่เซี่ยเฉิงกันดีๆ ใครกันที่โดนอาจารย์หลอกให้มาที่ทะเลใต้30 ปีฮะรู้ไหมว่า30 ปีมันนานแค่ไหน อาจารย์เรียกนายแล้วใช่ไหมนายเลือกไปที่ไหน ที่ฉันเลือกลืมไปแล้วล่ะ นายเลือกไปที่ไหน เฮ้ย น่าจะสื่อสารหางกวางชวน ไม่เลวนี่ งานสบาย ฉันนึกออกแล้ว ที่ฉันจะไปเหมือนจะเรียกว่า ป้าหลงโจว อะไรนะ จะไปปลาไหลเหรอ ไม่เหรอ ไม่รู้แล้วว่าสายสืบที่ไปที่นั่นไม่มีใครรอดกลับมาเลย จริงเหรอเนี่ย นายนะโดนอาจารย์หลอก โถพอเลย ยังไงก็ต้องมีคนไปอยู่ดี อาจารย์ให้ฉันไป แสดงว่าเขาเชื่อใจฉัน ไม่แน่ว่า ฉันอาจเป็นสายสืบคนเดียวที่กลับมาจากป้าหลงโจวก็ได้นะ จะไปไหนก็ไป ยังไงเราก็ไม่ได้ทำคดีด้วยกันแล้ว ส่วนเรื่องที่นายจะกลับมาได้ไหม มันก็ไม่เกี่ยวกับฉัน หมายความว่าไง คนแท้จางจะตัดเพื่อนกับฉันเหรอ กลับมานะ นี่ นี่เป็นเรือไปป้าหลงโจวนายไปสื่อสารหานกวางชวนนี่ มาผิดลำแล้ว ฉันขอย้ายที่แล้ว ไปทำงานต่างประเทศเงินเดือนสูงฮะ พอเลยนาย ฉันว่านายกลัวว่าฉันจะไปป้าหลงโจวคนเดียวใช่ไหมล่ะ น้อยหน่อยเฮ้ย นายระวังหน่อยแล้วกัน โถ ที่เรากำลังจะไปขนาดนกยังไม่ไปขี้เลยแถมยังต้องอยู่ที่นั่นตั้ง30 ปี ถ้าแอบหนีกลับเซี่ยเฉิงกลางคัน จะโดนลงโทษหนัก ถึงขั้นติดคุกได้เลย 30 ปีฮะ30 ปีเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว วางใจเถอะ ตามพี่คนนี้มา ไปสร้างเนื้อสร้างตัวที่ป้าหลงโจวกัน ถึงตอนนั้นค่อยกลับมาอย่างสง่างาม ไปหาอาจารย์ด้วยกัน ไป ขึ้นเรือ ป้าหลงโจวเรามาแล้ว พวกเราแอบย่องกลับไปได้นะ เซ็นชื่อประทับลายนิ้วมือแล้วหนีกลับไปก็ติดคุก พอแล้ว ฉันไม่พอใจแล้ว ไม่ทำ ทุก แล้ คว รั้งที่พูดถึงเรื่องนี้นายก็เป็นแบบนี้ตลอด มานั่งคุยกันดี นายพูดอะไรฉันไม่ได้ยิน ๆ ฉันบอกว่านายเป็นไอ้ทึม นายบอกว่านายเป็นไอ้ทึมได้เลย เจอกันซุยเฉิง อย่ามาเล่นมุกนี้กับฉัน ฉันคิดว่าฉันไม่ผิด ฮะใช่สิ ปากนายเคยพูดอะไรผิดล่ะ คิดว่าฉันไม่เรียนรู้เล่ห์เหลี่ยมนายเหรอ ฉันเรียนแล้ว ทุกครั้งที่ฉันต้องเสี่ยงอันตราย ก็เพราะว่าฉันไม่มีทางเลือก ถ้าเป็นฉันตอนมีทางเลือก ฉันเป็นคนรอบคอบมากเลย พี่ใหญ่เสี่ยงอันตรายมันไม่ใช่ปัญหา
แต่เป็นตอนที่นายเสี่ยงอันตราย แล้วรู้สึกสะใจมาก นี่มันถึงตายได้เลยนะ ดูออกด้วยเหรอ ฉันชื่อจางไห่เสีย ไม่ได้ชื่อจางไห่เสียสักหน่อย ต่อให้ถอยสัก19,000ความสะใจน่ะเป็นอิสระ ใช่ไหมล่ะ นายเคยคิดถึงคนรอบข้างบ้างไหม นายสะใจแล้ว แล้วคนรอบข้างจะทำไง ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเก่งเหมือนนายนะ ต้องมีคนรับมือไม่ได้บ้างละ ตั้งแต่เด็กจนโต นายก็รับมือได้ทุกครั้งนี่ กูไม่กลับแล้ว สักวันต้องซวยเพราะนาย รถ แน่ ล่ะ ไปแล้ว รถไปแล้วเราต้องเดินกลับเหรอ ถือซะว่าเป็นการลงโทษนาย ได้ ลงโทษฉันแล้วนายจะทำยังไง ซวยเพราะนายทุกครั้งเลย ฉันถามหน่อย อย่างคดีนี้นายว่าควรทำยังไง นายลองบอกมาสิ ฉันจะพยายามเป็นแบบนั้นให้ได้ อย่างเช่นไปสืบเรื่องเทพอสูร แต่นายอย่าไปแตะรูปปั้นเทพอสูรนั่น ก็ฉันไม่มีค้อนนะสิ ถ้า พี่ พูดถึ ยาง เรื่องนี้อย่าเอารูปปั้นเทพอสูรมาใช้เป็นค้อนสิ ฉันไม่เอารูปปั้นเทพอสูรเป็นค้อนแต่จะเอานายเป็นค้อนแทน ฉันจะทุบไปดังป๊อกๆเลย ให้ตายสิจริงๆเลย เร็วเข้า จะไปสืบเรื่องเทพอสูรที่สวีเฉิงอยู่ไหม ชีพแล้ว ต้องแกล้งเป็นคนตายเข้าเมืองด้วยเหรอ คนเป็นเข้าเมืองต้องเสียภาษี ประหยัดหน่อยเถอะ ไม่เคยได้ยินว่าเมืองนี้มีโรคระบาดหรือโจรเลย เกิดอะไรขึ้นกันนะ คอไม่หัก ใบหน้าเป็นสีม่วงคล้ำ ดูจากมุมรอยกัดนี่ประกอบแล้ว ขาดอากาศหายใจตาย คนคนนี้ฆ่าตัวตาย ศพนั้นตายเพราะกรีดข้อมือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ถึงทำให้คนตั้งมากมายฆ่าตัวตายพร้อมกัน ไม่เหลือแล้ว ลูกของฉัน เหมือนกับคนเมื่อกี้เลยฆ่าตัวตายทั้งนั้น สัญลักษณ์นี้หมายความว่าอะไร เป็นสัญลักษณ์แห่งความตายของที่นี่ ถ้าคนในบ้านนี้ตายหมดแล้ว พวกเขาก็จะวาดสัญลักษณ์นี้ไว้บนกำแพง ดูเหมือนสถานการณ์ซุยเฉิงจะเลวร้ายกว่าที่เราคิดไว้มาก กลิ่นเผาศพ แม่คะ แม่ เธอกลับไป สงสารจริงๆ แม่คะ ไม่น่าเลย น่าสงสารจริงๆอย่างเด็กอยู่แท้ๆต้องมาเสียพ่อเสียแม่แบบ จะผู้สุนัขรับใช้ของโจรผู้ว่าสักวันต้องได้รับกรรมแน่ ใช่แล้วเหลือยิ่งกว่าในรัชฉานซะอีกอะเห็นชีวิตคนเป็นผักปลา เวรกรรมแท้ สารจริงๆน่าสงสารพวกเขา เมนฉันลุกไปทั่วเลยพ่อได้กลิ่นและปวดหัว แล้วจะใช้ชีวิตยังไงต่อไป ๆเฉพาะเทพปลาไหลไม่ใช่สิ่งดีแน่ ไม่ใช่คนแล้ว พี่ชาย 3 วันก่อนหน้านี้ก็มี พ่อแม่ของผมตายหมดแล้ว พวกเขาให้ผมเผาศพ ผมไม่กล้าเผา พวกเขาก็ซ้อมตีผม ผมกับน้องเพิ่งกลับจากต่างเมือง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิ รักษา เฮ้ยไม่นานมานี้ มีคนนำรูปปั้นเทพปลาไหลมามอบให้ผู้ว่าเฮอร์แมนหลังจากนั้นผู้ว่าก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เขาเริ่มสั่งให้พวกเราทำลายรูปปั้นเทพอื่นๆให้หมด บอกว่าเทพปลาไหลของเขาไม่ชอบ ใครกล้านับถือเทพองค์อื่นเขาก็จะฆ่าคนนั้น ว่ากันว่าลูกปั้นเทพปลาไหลนั้นน่ากลัวมาก น้องเมียฉันเป็นคนรับใช้โจรผู้ว่า เธอบอกว่าพอตกกลางคืนจะน่าขนลุกมาก พูดได้ด้วยนะ อาเหมย
แต่การที่เทพปลาไหลพูดได้ เกี่ยวอะไรกับการเผาพ่อแม่ผม หลังจากที่ในเมืองเปลี่ยนเทพองค์ใหม่ ผู้ว่าก็เริ่มสั่งให้ทุกคนไปไหว้เทพปลาไหลนั่น ผลก็คือไหว้ไปไหว้มา ก็เริ่มมีคนได้ยินเสียงพูดของเทพปลาไหล เสียงนั่นสั่งให้พวกเขาไปหาถ้ำประหลาดแห่งหนึ่ง หลายคนคิดว่านั่นเป็นเสียงเรียกของเทพ ก็เลยไปหาถ้ำนั่นกันหมด แถมยังมีบางคนทนเสียงนั้นไม่ไหวจนกลายเป็นบ้า สุดท้ายคนที่เป็นบ้าทนไม่ไหวก็เลยฆ่าตัวตาย ผู้ว่าบอกว่าคนพวกนั้นทรยศต้องเผาให้ตายทั้งเป็น ต้องเผาศพให้สิ้นซาก ขอบคุณนะพี่ชายขอบคุณ เบาๆหน่อยเดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยิน เหมือนว่าเทพปลาไหลจะไม่ใช่ตัวตนที่ฉันระเบิด รู้สึกเหมือนจะเป็นพี่น้องของมัน มันมีมากกว่าหนึ่งตัวนะ พวกเราก็เห็นตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย เอายังไง หืม แวะไปดูหน่อยสิ ดูเหมือนผู้ว่าคนนี้จะโดนบางอย่างเขาแล้ว พวกเราไปช่วยมวลมนุษย์ให้พ้นทุกข์กัน ทำไมฉันฟังแล้ว เหมือนนายจะสนิทกับผู้ว่าคนนี้จัง สนิทระดับหนึ่งผู้ว่าคนนี้ไม่ใช่คนดีอะไร ฉันเคยมีความแค้นส่วนตัวนิดหน่อย นั่นสินายยังมีเรื่องกับหมาหน้าประตูเลย ความแค้นส่วนตัวเป็นงานอดิเรกของนาย อย่าพูดแบบนั้นสิ นี่มันความแค้นของชาติและตระกูล เสียใจ ช่วงนี้ฉันเรียนทำทรงผม2-3 ทรง นายดูสิ นายชอบทรงไหน ขอเวลาฉัน10 นาที ตอนที่ฉันสืบคดีได้ยินเรื่องเฉามา ผู้ว่าคนนี้ชอบหญิงสาวชาวจีน ลองดูสิ ทำได้เหมือนจริงมาก เกือบลืมไปเลย อาจารย์สอนวิชาให้เรามากมาย แต่ว่าหน้ากากหนังมนุษย์เนี่ย นายก็วาดได้ดีที่สุดอยู่ดี แน่นอนสิ หยุด มาทำอะไรกัน ผู้ว่าเฮอร์แมนสั่งมา อย่าถามมาก ทำไมดูตัวใหญ่จังฮะ ทำไมนายถึงถามเยอะขนาดนี้ งั้นนายก็เข้าไปกับฉันไหมล่ะฮะ อือหือ จะได้ให้ผู้ว่าบอกเอง อีกเดียวแยกย้ายกันลงมือ เข้ามา ผู้ใดมาทำอะไร ท่านผู้ว่าของสำหรับวันนี้ครับ ใครให้พวกนายส่งมา ออกไปซะ งั้นผมจะพาเธอไปนะครับ เดี๋ยวก่อน ให้เธอเข้ามา นายออกไป ได้ครับ ท่านผู้ว่าให้ผมมา บูชาเทพปลาไหลไม่ทราบว่าห้องเทพปลาไหลอยู่ที่ไหนครับ ตามฉันมาสิ ที่นี่แหละ คุณเข้าไปเองเถอะ จะไม่เข้าไปแล้วกัน
ไปที่นั่นซะสิที่นั่นเจ้าจะได้ทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ แล้วเธอชื่ออะไร ฉันชอบผู้หญิงที่ขัดขืน ฉันถามนายตอบ ถ้านายตอบผิด นายตายแน่ รูปปั้นเทพปลาไหลนั่น สั่งให้นายท มันเอาแต่สั่งให้ฉันไปหาถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง ำอยู่ใต้ที่ลุ่มน้ำเค็มใช่ไหม ใช่ที่นั่นมันแปลกประหลาด ฉันเคยพาคนไป แต่คนส่วนใหญ่ก็ตายกันหมดงา คำถามต่อไป ใครเป็นคนให้รูปปั้นเทพปลาไหลกับนาย เป็นชาวจีนคนหนึ่ง เขาเป็นทหาร นอกจากนั้นฉันไม่รู้แล้ว หญิงตะวันตกที่พามาก่อนหน้านี้ ไปไหนหมดแล้ว ปล่อยไปหมดแล้ว ตายแล้ว ตายหมดแล้ว ตายได้ยังไง พวกเธอทนการทรมานไม่ไหว วันต่อมาก็ ไม่นึกเลยว่าแกพูดได้ด้วย ดูถูกแกเกินไปจริงๆ ไม่สิ พี่น้องของแก ถูกฉันฝังไว้ที่ก้นถ้ำแล้ว แกคือรายต่อไป นายเคยคิดถึงคนรอบข้างบ้างไหม นายสะใจแล้วคนรอบข้างจะทำไง ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเก่งเหมือนนายนะ ต้องมีคนรับมือไม่ไหวอยู่แล้ว พาแกไปด้วยไม่ได้ แต่จะทิ้งไว้ให้เป็นภัยกับคนอื่นก็ไม่ได้ เสียใจฉันทำไงดี ฉันจัดการแกซะตรงนี้เลยก็สิ้นเรื่อง เปลี่ยนกลับทำไมล่ะ เดี๋ยวออกไปอาจจะต้องใช้ก็ได้ งั้นคราวหน้านายจัดการเอง เกิดอะไรขึ้น ฉันทำงานฉันเสร็จแล้ว หมายถึงเธอต่างหากเกิดอะไรขึ้นกับเธอ พ่อแม่เธอถูกเทพอสูรล่อลวงเลยเป็นเด็กกำพร้า จากนั้นก็ถูกเฮอร์แมนส่งคนมาจับตัว ถ้าวันนี้ฉันไม่มา คงถูกฆ่าไปแล้ว เจอเทพอสูรไหม เจอแล้ว ที่เขาบูชาก็เป็นเทพอสูรปลาไหล แต่ว่าไม่ใช่ตัวเดียวกับใต้ลุ่มน้ำเค็ม เพื่อความไม่ประมาทและกำจัดมันตรงนั้น จะได้ไม่ออกมาทำร้ายคนอื่นอีก ฉันปิดหน้าต่างทั้งหมดและจุดไฟเผารูปปั้นนั่นน่ะ น่าเสือกอะไรจากเฮอร์แมนได้บ้าง รูปปั้นเทพอสูรมีทหารคนหนึ่งให้เขามา ตอนนี้เบาะแสทั้งหมดล้วนเกี่ยวข้องกับฝ่ายทหาร ไฟไหม้รีบช่วยกันดับไฟแล้ว
นายทำอะไรลงไปกันแน่ แค่ทำภารกิจสำเร็จเกินเป้าหมายเอง น้ำดับไฟเร็ว เร็วเข้า ตายจริง เร็วเข้า ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ต้องกลัวนะ น่าดีใจจะตาย เฮอร์แมนตายแล้วเทพอสูรก็หายไปแล้ว ในที่สุดชาวบ้านก็เป็นอิสระ ภารกิจเราสำเร็จแล้ว หยุดหายนะครั้งนี้ได้ ฉันยอมรับว่าที่ไฟมันลุกโชนขนาดนี้ ฉันคิดไม่ถึงจริงๆ จะแก้ไขนะ แต่เราออกมาเป็นคนสุดท้าย ฉันดูแล้ว ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ งั้นนักเรียนคนนี้พอตอบได้ไหมว่าทำไมไม่รอให้เทพอสูรถูกเผาจนหมดก่อนค่อยไป ไฟลุกโชนขนาดนี้ นายจะอธิบายว่าไง อาจารย์เซีย เรื่องนี้ฉันคิดไม่ถึงจริงๆ ใครจะคิดว่าบ้านหินจะไหม้แบบนี้ได้ ขอโทษนะ คราวหน้าจะระวัง นายน่ะทำอะไรก็สำเร็จ 99%แต่มาพลาดเอาตอนสุดท้าย นี่ นายดูสิเบาลงแล้ว เห็นไหม ไม่เป็นไรแล้ว เอาหน้า อย่าติดความสมบูรณ์แบบนักเลย ต้องเหลือพื้นที่ให้พัฒนาตัวเองบ้าง อย่างนี้กินอะไรดี ฉันจะไปกินไก่ย่าง นายห้ามกิน นายอยู่สำนึกผิดตรงนี้ซะ ไม่เอาหน้า ฉันทำภารกิจสำเร็จตั้ง 99%ฉันขอกินไก่ย่าง 99%นายเหลือ 1% ไว้ลงโทษฉัน ยังไงฉันก็เขียนรายงานตามความจริง ภารกิจของเราสำเร็จแล้วนี่ ผ่านทดลองงาน มีปริศนาที่ไม่คลี่คลายอีกเยอะไม่ง่ายขนาดนั้น ปริศนาอะไร ผู้ว่าเฮอร์แมนตายแล้วรูปปั้นก็ถูกเผา วิกฤตซวีเฉิงก็คลี่คลาย คนที่นี่ใช้ชีวิตตามปกติ ส่วนเรื่องเทพอสูรนั่น เดิมทีใต้ทะเลก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่งั้นนายก็เขียนไปว่า ทะเลใต้ร้อนเกินไป จนเห็นภาพหลอน มองอะไรอยู่เหรอ ถามนายอยู่นะ พวกนายผ่านทดลองงานแล้ว ยิ่งต้องปฏิบัติตามกฎหอจดหมายเหตุ ข้อแรกหอจดหมายเหตุเป็นองค์กรลับสุดยอดสำหรับคนนอก พวกนายคือเจ้าหน้าที่กรมกิจการทางทะเล เย้ ข้อ 2 หน้าที่ของพวกนายร่วมถึงการช่วยรัฐบาลจับกลุ่มอาชญากรที่อันตรายด้วย ข้อ 3 ตอนที่พวกนายมีความเห็นไม่ตรงกัน ให้ฟังไห่เสีย เฮ้ยอย่าให้อะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉันเทพโรคระบาดแห่งท้องทะเล โรคระบาดแห่งท้องทะเล ท้องทะเล โรคระบาดแห่งท้องทะเล
เลย7 ปีมานี้ พวกเขาได้กวาดล้างโจรชั่ว และปกป้องความสงบสุขทะเลใต้ จางไห่โหล ตอนปฏิบัติภารกิจใช้วิธีการที่รุนแรง จึงกลายเป็นที่หวาดกลัวของเหล่าโจร และเป็นเทพโรคระบาดแห่งท้องทะเลที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ส่วนจางไห่เสียผู้สุขุมเยือกเย็นด้วยความสามารถอันโดดเด่นในการวางแผนทำให้ได้รับชัยชนะบ่อยครั้ง และได้รับความไว้วางใจ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ ผู้อยู่เบื้องหลังคดีเทพอสูรยังคงวางแผนอยู่ คดีที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของพวกเขากำลังจะเกิดขึ้น คดีโขดหินผานหว่า สวรรค์โปรดคุ้มครอง ให้การออกเรือครั้งนี้ของพวกเราปลอดภัยด้วยเถิด สวรรค์โปรดคุ้มครอง ให้การออกเรือครั้งนี้ของพวกเราปลอดภัยด้วยเถิด สวรรค์โปรดคุ้มครอง ให้การออกเรือครั้งนี้ของพวกเราปลอดภัยด้วยเถิด สวรรค์โปรดคุ้มครอง ให้การออกเรือครั้งนี้ของพวกเราปลอดภัยด้วยเถิด ตาปิงหมอกลงแล้ว ตาปิงหมอกลงจัดแล้วเฮ้ยตาปิงมาเร็วเป็นอะไรไปเหมือนจะมีคนนะ เหลวไหลนะทะเลไกลขนาดนี้จะมีคนได้ยังไง นายดูสิใช่หรือเปล่านะสวรรค์โปรดคุ้มครอง พวกเราแค่มาหาเลี้ยงชีพเท่านั้นน่ะได้โปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยเถิดผีตาปิงรีบไปไปเฮ้ยตาปิงตาปิงตาปิงคุณตำรวจนี่ผมมาแจ้งความนะครับที่นี่คือที่ไหนครับ นายเอาบุหรี่ฉันไปซ่อนไว้ไหน เอาไปซ่อนไว้ไหน เข้าใจแล้วเฉินหลี่เปียว เบื้องบนส่งให้มาแจ้งความบอกว่าเจอผีที่โขดหินผานฮวา โขดหินผานวาเหรอ ไม่มีเรือผ่านมานานแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่แล้ว ช่วงนี้มีข่าวลือเรื่องผีพรายที่โขดหินตลอด เรือหลายลำไม่ค่อยยอมไป แต่ก็จะมีพวกใจกล้าคิดจะกู้เรืออับปางเพื่อหวังรวย เดือนนี้มีการแจ้งความคล้ายกัน7 คดีแล้ว นี่ ฮะ คดีก่อนๆไม่มีหลักฐาน มีแค่คดีนี้ที่มีศพ ทำไมนายถึงไม่ฟังกันเลย ผู้ตายเป็นใคร เล่ามาสิ พวกเราเจอผีที่โขดหินผานหัวต้าปิงถูกผีพรายฆ่าตาย คือเกลือนี่ ในท้องคนคนนี้เต็มไปด้วยเกลือ ฉันเพิ่งเคยเห็น คนใช้วิธีดองคนเพื่อฆ่า เป็นครั้งแรกเลย พวกเราไปดูกัน ย้ายศพลงไป เก็บรักษาให้ดี เตรียมเรือให้พร้อม พรุ่งนี้เช้าออกเดินทางไปโขดหินผานวา ค่อยๆนะ เดี๋ยว นายอย่าเพิ่งไป นายต้องนำทางนะ ไม่ผมไม่ไป คุณตำรวจขอร้องละผมไม่กล้าไปอ่ะ เดี๋ยวก่อน ไปรอฉันข้างนอก นายคิดไงกับเรื่องนี้ ศพมาปรากฏในเวลานี้พอดี มันแปลกมาก หน้าน้ำแถบนี้มีเรือโดยสารลำใหญ่หายไปปีหนึ่งแล้ว เรื่องผีพรายนี่เป็นแค่ข่าวลือมาตลอด แต่ไม่เคยมีหลักฐานเลย ตอนนี้มีศพหนึ่ง
แถมมีพยานรู้เห็นอีก บนโขดหินนั่นต้องมีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแน่ๆรอบๆเกาะร้างมีแต่ทะเลเวิ้งว้าง ต่อให้เรามีวิชาวิเศษก็ไร้ประโยชน์ ยุ่งยากนิดหน่อย นายเคยคิดบ้างไหม ว่าเราไม่ต้องไปสืบก็ได้ รายงานสำนักงานใหญ่โดยตรงไปเลย แล้วไงต่อ หลังจากนั้นก็เปิดร้านเล็กๆ หาเงินเล็กๆน้อยๆใช้ชีวิตที่เหลือไปวัน นายยังจำได้ไหม ตอนที่เราอยู่ใต้ลุ่มน้ำเค็ม เคยสืบคดีเทพอสูรคดีแรกที่เราไปที่ป้าหลงโจงไง ๆจำไม่ได้ ใต้ศาลบรรพชนเทพอสูรมีที่ปรึกษากำลังตายคนหนึ่งและเป็นเพื่อนร่วมงานเราด้วย ยังบอกเราอีกว่า ถ้าเจอคดีโขดหินที่หอจดหมายเหตุ ห้ามไปสืบเด็ดขาด เพราะว่าจะต้องตาย งั้นเหรอเขาเคยบอกไม่ให้เราไปเหรอ เคยบอก แล้วผู้โดยสารบนเรือที่ตายไปล่ะ ไงฉันก็จะไป เอาละเอางี้ นายตัดสินใจเลย บอกให้ไปก็ไป ไม่ไปก็ไม่ไป ฉันจะฟังนาย ฉันตัดสินใจแทนนายไม่ได้หรอก งั้นก็ไปดูหน่อย ถ้าเกิดเจอว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล นายบอกให้ถอยก็ถอยเลย จะฟังทุกอย่าง ก็ได้ นายพูดเองนะ ว่าจะฟังฉัน แน่นอนสิ เสียใจ นายว่าถ้าเราขับตรงไปเรื่อยๆ ตามทิศนี้จะถึงเสียเฉิงไหม งั้นนายก็ยืนผิดที่แล้ว เสี่ยเฉิงอยู่ทางโน้น เลิกสูบได้แล้วกลิ่นควันรบกวนการวินิจฉัยของฉัน ของนอกเนี่ย มันแพงมากเลยนะ เรารวยขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ แล้วผีล่ะ ผมบอกตามตรงนะครับ ครั้งล่าสุดที่ผมเห็นคือตอนอยู่ในหมอกหนาๆพอหมอกจางทุกอย่างก็หายไปหมดเลย บอกจะลงเมื่อไหร่ ปกติ จะเป็นก่อนตะวันตกดิน ลมจะหยุดนิ่ง แล้วหมอกก็จะค่อยๆลง ยาวไปจนถึงเที่ยงคืน พอมีลมพัดอีกครั้ง ก็จะพัดหมอกทั้งหมดให้สลายไป ตอนนั้นแหละที่ผมเห็นผีพราย ตะวันจะตกดินแล้ว ไปกันเถอะ ผม ผม นายเอาเหล้ากับตะเกียงมาให้เรา หลังจากนั้นก็ตามสบาย ครับ แต่หลังจากฉันส่งสัญญาณถ้านายมาไม่ถึงภายในครึ่งก้านทูบก็ไม่ต้องอยู่ในปลาไหลอีก ครับ ตรงนี้มีอะไรแปลกๆ ไม่เหมือนเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เหมือนถูกอะไรบางอย่างขูดอย่างแรง นี่ หมอกลงแล้ว
เสียใจ หมอกลงแล้วเรารวมกลุ่มกันดีกว่า เสียใจนายอยู่ไหม อยู่ นายคิดว่าไง มีแต่กลิ่นศพเต็มไปหมด ดูท่าแล้วไม่ใช่คนเป็นจริง พวกเราไปรวมตัวกันก่อนดีไหม ๆ กลัวเหรอ เลิกกวนประสาทฉันได้ไหม ดองมาแล้ว หรือว่าหลายปีมานี้ มีใครดองคนเล่นมาตลอด เฉินหลี่เปียว แย่แล้ว เสียใจ เฉินหลี่เปียวตายแล้ว เสียใจ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม เรื่องตัดทางถอยแบบนี้มีแต่คนเท่านั้นที่ทำได้ ในเมื่อไม่ใช่ผีหลอก แถวนี้ต้องมีเรือลำอื่นอยู่แน่ สถานการณ์ตอนนี้คือ พวกมันอยากขู่ให้เรากลัว แล้วให้เราเอาเรื่องผีหลอกไปเล่าต่อ เราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่ และสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือใจเย็นๆไว้ ทุกคนออกมาให้หมดซะ ฉันคือผู้ตรวจการทางทะเลใต้ จางไห่เหยียน พวกนายมาแกล้งเป็นผีสางที่นี่ ฉันจะจับกุมพวกนายให้หมด ถ้าพวกนายยอมมอบตัวภายใน3 นาที จะจัดการแค่หัวหน้า หลังจาก3 นาทีจะจัดการทั้งหมดที่นี่เลย พูดจาเหลวไหลนะ ยังไม่ถึง3 นาทีเลย นายเชื่อที่ฉันพูดด้วยเหรอ รีบขู่พวกมันตอนพวกมันไม่ทันตั้งตัวสิ นี่ดูเหมือนผู้โดยสารที่หายตัวไปบนเรือลำนั้น ตอนนี้กลายเป็นเนื้อหมักหมดแล้ว มีเลือด โดนแล้ว เป็นคนจริง ๆ สินะ ไม่สนุกเลย เรื่องประหลาดที่ทะเลใต้จัดการช่วงนี้ล้วนเป็นฝีมือคน บางทีบนโลกใบนี้ คงมีแต่คนเท่านั้นที่สร้างเรื่องได้ สร้างเรื่องอะไร ลมทะเลมาแล้ว หมอกจะจางแล้วล่ะ ไหนว่าพวกมันแกล้งเป็นผีแต่ยังมีคุณธรรมอยู่บ้าง แค่ภาพลวงตาทั้งนั้น พอหมอกจางศพพวกนั้นก็หายวับไปกับตา ฝีมือระดับเทพ เวลาสั้นๆ พวกมันเอาคนกับศพไปซ่อนไว้ที่ไหนได้ เสียใจ จากเลือดนี่นายพอจะอนุมานตำแหน่งได้ไหม
เลือดไม่ใช่ตัวนำกลิ่นที่ดีเท่าไหรกระจายไปได้ไม่ไกลพอ ลมทะเลแรงเกินไป กลิ่นเลยหายไปเร็วมาก มีของอย่างหนึ่งที่น่าจะใช้ได้ บุหรี่นี่ถูกคนเหยียบไปแล้ว ฉันใส่ไม้กฤษณาไว้ข้างในกลิ่นเลยฟุ้งดี ลองดมดูสิ มา ลองดมดู ไม่ได้กลิ่นเลย ในปากนายกลิ่นเหล้ากับบุหรี่แรงมาก ไปไกลๆฉันเลย ไปก็ได้ คนอยู่บนทะเล หมายความว่ามีคนเอาศพพวกนั้นขึ้นเรืออย่างรวดเร็วและออกจากโขดหินไปอย่างนั้นน่ะเหรอ เรืออะไรจะเร็วปานนั้น อาจจะไม่ใช่เรือ แต่เป็นของอย่างอื่นก็ได้ ถ้าอยากรู้ก็ไปดูกัน เรือลำใหญ่ขนาดนี้ นี่มันเรือโดยสารที่หายไปเมื่อปีก่อน ตอนนั้นผู้โดยสารกว่า 200 คนหายไปหมด ใช่ลำนี้ไหม ดูเหมือนว่าเรือที่หายไปจากโขดหินใน1 ปีนี้ จะถูกซ่อนไว้ที่นี่หมดเลย ใครเป็นคนทำมีจุดประสงค์อะไร ไม่ว่าอย่างไรต้องเป็นคดีใหญ่แน่ ไปเถอะ 2 คนบนโขดหินนั่นอยู่ในนั้นบอกมาจากกรมกิจการทางทะเลดูไม่เหมือนคนของกรมกิจการเลย แถมพ่นใบมีดจากปากได้อีก ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนพวกเราก็ไม่เห็นอยู่ในสายตา ทำไมเป็นพวกขุนศึกอีกแล้วล่ะ ดูทหารพวกนี้สิ บนบ่าแบกปืนไรเฟิลเมาเซอร์จากเต๋อหน้าซี แล้วก็หัวหน้านั่นยังพกปืนลูเกอร์อีก เป็นของที่เราไม่มีปัญญาได้จับ ทหารพวกนี้ระดับสูงมาก และดูโซ่เหล็กที่เชื่อมกันนี่สิ ยามบนเรือลำนี้ก็จัดไว้ได้ชัดเจนและรัดกุมมาก แถมยามพวกนี้ก็ไม่ได้มีใครหย่อนยานเลย คนที่อยู่เบื้องหลังต้องไม่ธรรมดาแน่ โตขึ้นแล้วนี่วิเคราะห์เป็นด้วย เมื่อก่อนมีแต่ฉันที่เป็นคนวิเคราะห์ ฉันพูดแล้วเท่กว่านายอีก ไปเถอะ ขึ้นไปดูกัน ลงทุนขนาดนี้ทำอะไรกันแน่ เดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ท่านครับ ไฟดวงหนึ่งเสียครับ รีบไปตรวจสอบเร็ว ได้ครับท่าน เฝ้าระวังต่อไป ครับ เฮ้ย อะไรแวบๆเมื่อกี้ สงสัยตาฝาด เร็วเข้า น้อย ขุนศึกพวกนี้เล่นใหญ่ขนาดนี้ เพื่อมาขุดถ้ำบนโขดหินเนี่ยนะ เร็วเข้า นายได้กลิ่นอะไร ในถ้ำนั้นมีกลิ่นแปลกๆโชยออกมา ที่แท้ผีพรายก็มีที่มาแบบนี้เอง ดูท่าว่าพวกนี้คือผู้โดยสารที่หายตัวไป ท
ถ้าพูดแบบนั้นแล้วก็ พวกเขาขุดอยู่ที่นี่มานานแล้ว ในโขดหินนี่มีอะไรอยู่กัน ดิ่ แน่ งลงไปกูต่อไป ความเข้มข้นข้างล่างสูงขึ้นแล้วอะมีคนตายไปหลายคนแล้ว พวกเราลงไปก็ตายเหมือนกันน่ะอย่ามาข้ามเราลงไปอีกเลย ลงไปดูหน่อย แล้วจัดการสัก2-3 คน พวกมันมีคนมีปืนเยอะแยะ รีบล ต้อง ง ให้ ไป จัดการพวกนี้ได้ เดินไป ก็ช่วยทุกคนไม่ได้ เลิกมองได้แล้วทำงานไป ต้องดูให้รู้เรื่องก่อนว่าข้างล่างมีอะไร จับใครสักคนมาถามดู ตอนที่ขึ้นมา ฉันได้กลิ่นเหมือนมีคนเคยอาศัยอยู่ในท้องเรือ ข้างในมีคนอยู่ ฉันได้กลิ่นแปลกๆอะไรอีกแล้ว กลิ่นเนื้อหมัก ที่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมไฟดับอีกแล้วเนี่ย แค่1 นาทีพวกมันก็รู้ตัวแล้ว 1 นาทีไม่พออีกเลย ทหารพวกนี้เล่นบ้าอะไรกันอยู่ที่นี่ แกล้งทำเป็นผีสาง เห็นเส้นได้บนศพแล้วใช่ไหม ถ้าฉันเดาไม่ผิดขุนศึกพวกนี้ใช้การดึงลวดเหล็กพวกนี้ ถึงทำให้ศพปรากฏที่โขดหินอย่างรวดเร็ว แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว ทำได้ยังไงเหรอ คล้ายกับหลักชักใบเรือ พวกเขาอาศัยหมอกเพื่อให้เรือเข้าใกล้โขดหินก่อน จากนั้นก็สร้างอุปกรณ์ที่คล้ายกับหลังคาโค้ง ดึงเชือกเพื่อให้ศพปรากฏอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ดึงเชือกอีกครั้ง เพื่อให้ศพหายไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกับการชักใบเรือนั่นแหละ นายหัวไวจริงๆ แต่ทำไมทหารพวกนี้ ต้องเอาศพพวกนี้มาทำเป็นผีด้วย ไปให้พ้นเงืองงาซุ่มซ่าม กลิ่นฉุนมาก ไม่รู้ว่าคือน้ำยาอะไร เขากำลังทำอะไร จากโขดหินผานวาจนมาถึงที่นี่ จากที่ฉันคาดการณ์คนธรรมดาไม่มีทางว่ายน้ำมาได้หรอก นอกจากคนของจางฉีซาน เร็วเข้า ทุกคนเตรียมอาวุธให้พร้อมทันทีนะถ้าเป็นคนของจางฉีซานจริง ๆ หาแบบตอนนี้ก็หาไม่เจอหรอกวันนี้พวกเราต้อง ถ้าฉันปล่อยมือนายก็ตาย ตอบคำถามมาแล้วจะเย็บแผลให้ พวกนายเป็นใคร เป็นคนของใคร ใต้โขดหินมีอะไร ทหารข้างบนกำลังลงมาแล้ว นายรีบคิดหาวิธีถ่วงไว้ ซื้อเวลาให้พวกเราหน่อย ฉันรู้แล้วว่าใต้โขดหินมีอะไร ก่อนมีคำสั่งห้ามออกทะเล มีคนใช้เส้นทางเดินเรือต่างแดนขนของล้ำค่าและสมบัติหายากจากแถบอ่าวเปอร์เซีย ทั้งหมด 67 ลำ ตอนที่เรือกลุ่มนี้ผ่านโขดหินผานฮวา ก็เจอพายุจนเรือล่ม นายดูสภาพของคนพวกนั้นบนโขดหิน ก็รู้แล้วว่าพวกมันไม่ได้มาเพื่อกู้สมบัติ ใต้โขดหินนี่ต้องมีอย่างอื่นอยู่แน่ๆ พวกมันจะระเบิดถ้ำโขดหินนี่ ระเบิดเหรอ ระเบิดก็ดีสิ งั้นเราไปช่วยเขาหาดินระเบิดมาถล่มซะ แปลกๆนะ ทำไมพวกเขาถึงไม่ระเบิดสักที เพราะพวกเขาไม่กล้าระเบิดคิดว่าข้างล่างมีอันตราย ถ้าข้างล่างมีของอันตรายแบบนี้จริง พวกเรายิ่งต้องระเบิด
รีบไปที่ดาดฟ้า หรือว่าพวกมันไปที่ดาดฟ้าเรือหรือเปล่า นายอย่าลืมสิ บนเรือนี้มีทั้งปืนและตัวประกันหลายร้อยชีวิต ถ้าเราไม่ก่อเรื่องก็ออกไปไม่ได้แน่ ไปดูทางนั้นเร็วครับ จากโขดหินจนถึงที่นี่ คนธรรมดาไม่มีทางว่ายมาได้หรอก นอกจากคนของจางฉีซาน รีบคิดแล้วตัดสินใจซะ ไม่มีเวลาแล้ว เดิมพันสักตั้ง ลองเสี่ยงดู ในที่สุดก็คิดได้ ก่อนหน้านี้นายถามฉันตลอด ว่าเรื่องไหนควรทำเรื่องไหนไม่ควรทำตอนนี้ฉันจะบอกนาย เรื่องนี้คุ้มค่าที่จะเสี่ยง แต่ฉันจะบอกนายให้ชัดเจน ว่านี่เป็นแค่การเสี่ยงเท่านั้น ห้ามรื่นเริงเด็ดขาด ไม่ต้องห่วง หลายปีมานี้ ฉันควบคุมตัวเองได้ดี เริ่มจะเหลิงแล้วสินะ เข้ามา รองนายพลทำไมถึงมีเสียงปืน ทราบแล้วครับ เมื่อกี้มีคนแอบเข้ามา ตอนนี้หนีไปแล้ว ส่งคนไปค้นให้ทั่วเรือ ครับ จริงสิ สถานการณ์เป็นไงบ้าง ใกล้ขุดถึงท้องเรือของเรือที่จมแล้วครับ แต่ต้องระวังเป็นพิเศษ กลัวว่าของในเรือลำนั้นจะออกมา ดี ฉันจะทดสอบนายหน่อย ถ้ากังวลว่าของข้างในจะออกมา พวกนายควรเตรียมตัวยังไง ก่อนหน้านี้ให้พวกคนงานลงไปขุด พวกเราแค่ปกปิดผิวหนังตามร่างกาย แล้วก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันที่ใช้น้ำยาครับ แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอครับ คนที่ตายในช่วง2 ปีนี้ท่านก็จัดการแบบนี้มาตลอด แถมใช้เกลือปิดผนึกอีก เราคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ไปบอกคนข้างล่าง คืนนี้ต้องขุดให้ทะลุให้ได้ เร่งความเร็วซะ คนของจางฉีซานมาถึงแล้ว ครับ เดี๋ยวก่อน อ๋ออ๋อน ายเคยได้ยินชายชื่อจางไห่เหยียนไหม ผมไม่ทราบครับ ชายที่หล่อขนาดนี้ไม่เคยได้ยินเหรอ คนคนนี้สังกัด กรมกิจการทางทะเลใต้ของหอจดหมายเหตุตอนใต้ เชี่ยวชาญการสืบสวนเรื่องแปลกประหลาดในทะเลใต้ คนคนนี้เป็นยอดฝีมือระดับแนวหน้ามีชื่อเสียงโด่งดัง เรื่องแค่นี้ไม่รู้เลยฉันจะบอกให้นะ ฉายาก็คือเทพโรคระบาดแห่งท้องทะเล คนคนนี้คือศัตรูคู่แค้นตลอดชีวิตของฉัน ฉันใช้ชีวิตอยู่ใต้เงาของเขามันนานแสนนานแล้ว ฉันเห็นว่าตอนนี้สถานการณ์ขับขัน เลยเล่าให้ฟังได้ไม่ละเอียด ผมทราบแล้วครับ แต่เมื่อกี้ท่านเพิ่งบอกว่าท่านเป็นคนจากจางฉีซาน จางไห่เหยียนคนนี้รับมือยากกว่าจางฉีซานเป็นหมื่นเท่า เมื่อกี้ฉันไม่ได้บอกพวกนาย เพราะกลัวพวกนายได้ยินแล้วฉี่จะราดนะแต่ตอนนี้เขาแอบเข้ามาได้แล้ว พวกเราเจอปัญหาใหญ่แล้วล่ะ งั้นหมายความว่าของรองนายพลก็คือ นี่ฉันมั่นใจเต็มร้อยว่าจางไห่เหยียนคนนี้เข้ามาแล้ว ผู้ชายคนนี้อันตรายมาก ถ้าเราไม่ระเบิดมันให้เปิดออก วันนี้พวกเราทุกคนต้องตายอยู่ที่นี่แน่ ครับ งั้นผมจะจัดให้พวกคนงานลงไป ยังไงเขาก็ไม่รอดอยู่แล้ว ไม่ช้าก็ต้องตาย จงโง่พวกนายไปขุดเอง ให้พวกคนงานใส่หัวไปไกลๆ ฉันเชื่อใจแค่พวกนายเท่านั้น ครับ ปิดประตูซะ ฉันว่าฉันควบคุมตัวเองได้ดีมากแล้วนะ เสียใจ บางครั้งมีวินัยเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดี ถ้าเมื่อกี้นายด่าฉันแบบนั้น ฉันคงเตะนายไปแล้ว จะปล่อยให้เล่ห์เหลี่ยมแบบนี้สำเร็จได้ไง แน่นอน คนทั่วไปเขาไม่เชื่อว่าจะมีคนหน้าด้านขนาดนี้ ฉันยอมรับว่าเรื่องนี้ ฉันมีพรสวรรค์อยู่บ้าง เมื่อกี้นายเหลิงอีกแล้วเหรอ ยังไงต้องระเบิดอยู่แล้ว ไม่พูดได้เกินจริง พวกเขาจะเชื่อไหม ไปดูหน่อยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เราก็ตามลงไปด้วย หญ้าพิษ รูปร่างคล้ายดอกแดนดิไลออน เมื่อสัมผัสจะตายทันที หรืออาจจะช้าไปครู่หนึ่ง จังไห่หลัวนายถอนคำสั่งเมื่อกี้จะดีกว่า ทำไมเหรอ ผู้หญิงคนนี้ตายเพราะพิษ เกลือกับน้ำยาใช้เพื่อฆ่าเชื้อ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็
คนงานพวกนั้นโดนพิษชนิดนี้แล้วตายทันที ถึงได้ถูกหมักด้วยเกลือเอาไว้ มิน่าหมอนั่นถึงบอกว่าคนงานพวกนั้นไม่รอดแล้ว โดนพิษเข้าแล้ว นายดูรายงานฉบับนี้ พิษมาจากพืชที่ชื่อว่าหญ้าสนธยา ถ้าสัมผัสโดนผิวหนังอย่างเบาก็เน่าเปื่อยแล้วก็ตาย ถ้าสูดโดยตรงจะตายทันที ทหารพวกนั้นถึงได้ฆ่าคนไม่หยุด แล้วก็ปล้นเรือ เพื่อให้พวกเขาขุดโขดหินต่อไป ถ้าพูดแบบนี้ สิ่งที่พวกเขาขุดจากเรือก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาดอะไร แต่เป็น หญ้าสนธยา ระเบิดทะลุแล้ว ทะลุแล้ว ฉันก่อเรื่องแล้วใช่ไหมเนี่ย นายพูดถูก ยังไงก็ต้องตายอยู่ดี ถึงเวลาต้องเก็บกวาดแล้ว ถ้าพวกเราไม่ลงนรก แล้วใครจะลงนรกล่ะ งั้นพวกเราก็มาลุยกันสักตั้ง เกิดอะไรขึ้นอะไร อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นทำอะไรพวกเรานะอย่า รีบออกจากที่นี่เร็วเข้า แล้วป้องกันตัวเองให้ดี รีบไป รีบไป ไม่งั้นตายกันหมด ไปซะ นี่ พวกคุณจะเข้าไปเลยถ้าแต่โดนของพวกนั้นเข้าแล้วก็ ไม่โดนพวกเราหรอกวางใจเถ ร้อ อะ งเลยอย่าเข้าไปเลยอย่า เข้า เข้า ไป ไป นะ มีกลิ่นศพด้วย เสียใจ ดูเรือลำนี้สิ กลายเป็นหินปูนหมดแล้วโขดหินกับตัวเรือติดกันเป็นเนื้อเดียวมองไม่ชัดเลย เหมือนเรืออับปางสมัยราชวงศ์หมิง เลิกสำรวจได้แล้ว ข้างนอกมีแต่น้ำทะเล ที่นี่เก่าแก่เกินไปถล่มได้ง่าย รีบลงมือเถอะ ศพในถุงพวกนี้เน่าหมดแล้ว คนสมัยก่อนทำไมต้องแขวนศพพวกนี้ไว้ด้วยนะ นายดูตรงนี้สิ ถ้าฉันเดาไม่ผิดคือแขวนศพเอาไว้ เพื่อรวบรวมน้ำเหลืองจากศพ มาหล่อเลี้ยงพืชพวกนี้ แผนที่เดินเรือสมัยราชวงศ์หมิง มีหน้าศพพวกนี้ถึงได้เน่าขนาดนั้น น่าจะเป็นของลูกเรือในตอนนั้นแหละ พวกเขาน่าจะเป็นคนแขวนถุงศพพวกนี้ขึ้นไป ในนี้ยังบันทึกเรื่องแปลกไว้อีกเรื่องหนึ่งด้วย บอกว่าตอนที่เรือลำนี้ออกทะเลจู่ๆลูกเรือก็เริ่มตายอย่างประหลาด สภาพศพมีผื่นแดงทั่วตัวแล้วเน่าเปื่อยจนตาย พอมีคนตายมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเรือก็ตกอยู่ในความหวาดกลัว ใหญ่แล้ว เป็นอะไรไปอาสาม เรือลำนี้ถูกผีพลายเล่นงานแล้ว ผีพลายกันเหรอ ผีพลายมาแล้ว คนที่พวกเจ้า จริงเหรอเนี่ย ผลักลงทะเลไป วิญญาณจะติดอยู่ในทะเลกลับบ้านไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงกลายเป็นผีร้ายกลับมาบนเรือเพื่อเอาชีวิตพวกเรา อาสามแล้วจะทำอย่างไรดี เอาศพทั้งหมดไปแขวนไว้ขังผีร้ายไว้ในร่างของศพ พอถึงฝั่งก็จัดงานศพให้พวกเขาอย่างดีจำไว้ให้ดีนะเท้าของศพห้ามแตะพื้นดาดฟ้าเรือเด็ดขาดนะ น้ำสีดำที่หยดลงมาจากศพพวกนี้ กลับทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก คงเพราะตอนนั้นมีคนบนเรือโดนพิษหญ้าสนธยา บนตัวของคนที่โดนพิษพวกนี้มีเมล็ดหญ้าสนธยาติดอยู่ หลังจากคนพวกนี้ตายไป เมล็ดก็อาศัยศพพวกเขาในการเติบโต มันชอบสภาพแวดล้อมที่มืดและชื้น ซึ่งเหมาะกับท้องเรือพอดี และแล้วหญ้าสนธยาก็ระบาดไปทั่วเรือ เลยทำให้เกิดโศกนาฏกรรมกับคนทั้งลำเรือ ในน้ำเหลืองสีดำพวกนี้ต้องมีเมล็ดหญ้าสนธยาอยู่แน่
ไม่งั้นคงไม่งอกออกมาเยอะขนาดนี้ นี่คือหัวใจสำคัญของเรือลำนี้ ของเหลวเข้มข้น จากคนตายเพราะพิษ จะเอายังไง ไอ้พวกข้างบนต้องอยากได้เจ้านี่แน่ ของอันตรายแบบนี้ จะปล่อยให้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นได้ยังไงข้าเชื่อให้พวกแกสักหน่อย ดูเหมือนนายน่าจะสนุกน่าดูเลยนะ งั้นเหรอ ชัดขนาดนั้นเลย นี่พวกนายนะไปช่วยทางนั้นหน่อย เร็วเข้า รีบไปเลยไปครับครับ ท่านรองนี่ท่านไปอะไรไปครับ ทำไมวุ่นวายขนาดนี้ ท่านสั่งให้ระเบิดโขดหิน ตอนนี้ระเบิดโขดหินแล้ว แต่ว่ามีบางอย่างออกมา คนของเราบาดเจ็บล้มตายไปมาก ถ้าถูกจางไห่เหยียนทำร้ายจะเป็นแบบนี้เหรอครับ ใคร จางไห่เหยียน คู่ปรับ ตลอดการของท่านไงครับ จางไห่เหยียน ความพยายามหลายปีของผู้การกับพวกเราจะให้พวกเขาแย่งไปไม่ได้ ต่อให้ต้องตาย ผมก็จะเอาเมล็ดพวกนั้นกลับมาให้ท่านให้ได้ มีคนมา ไป ถ้ารู้แบบนี้ซ้ำเจ้าหมอนี่ไปแล้ว พลาดไปซะได้ เขาทำลายหลักฐานทั้งหมด อย่าให้รอดไปได้แม้แต่คนเดียว ทางออกเดียวถูกพวกเขาปิดไว้แล้ว นายคิดจะใช้ระเบิดตัวเรือ แล้วอาศัยแรงกระแทกพัดเราลงไปในทะเล บ้าไปแล้วเหรอ ก็ลองดูสิ ขึ้นอยู่กับดวงเนี่ยขึ้นอยู่กับดวง เดี๋ยวระเบิดทั้งหมดไปพร้อมกัน ระเบิดพวกมันให้ตาย คิดไม่ถึงจะโจมตีหนักขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเจ้านี่จะทนไหวหรือเปล่า อย่ากลับเสี้ยเฉิงเลย ก็ต้องอยากสิ งั้นก็ดี หมายความว่าไง จางไห่โลฉันไม่อยากกลับเสี้ยเฉิง ฉันไม่มีอะไรให้ห่วงที่นั่น นายกลับไปแทนฉันแล้วกัน เสียใจ นายเลิกทำแบบนี้ จะให้เสีย จะทำอะไร เสียใจ บ้าไปแล้วเหรอ